สวัสดีท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นกระป๋องสเปรย์นะครับเป็นกระป๋องสเปรย์เราจะใช้ส่วนของพลาสติกฝาครอบนะครับนำกลับมาใช้งานครับตัวนี้จะนำกลับมาใช้ดีกว่าทิ้งไปนะครับตัวฝาพลาสติกของฝาครอบสีสเปรย์นะครับผมโอเคครับติดตามชมนะครับจากฝาพลาสติกครับผม